ามาคาเฟ่ที่มีทะเลและชายหาดสนามเด็กเล่นเพลย์กราวด์ไม่ต้องไปถึงชลบุรีที่บิ๊กทีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นคาเฟ่แห่งแรกของนนทบุรีที่เหมือนยกชายหาดมาไว้ที่นี่เลยสระว่ายน้ำเขาเป็นแบบระบบน้ำเกลือมีชายหาดให้เด็กๆมานั่งเล่นทรายได้อย่างชิลๆบ้านไหนมีเด็กๆต้องพามาเลยน้องโทมิก้านี่ชอบมากแถมมีสนามเด็กเล่นเพลย์กราวด์สไลเดอร์ด้วยด้านในเขามีโซนให้ทานอาหารชิลมากๆท่ามกลางบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่เลยทานอาหารชมบรรยากาศตรงนี้ฮิวใจสุดๆมีโซนอินดอร์ที่เป็นคาเฟ่และรีสอร์ทอาหารมีให้เลือกหลากหลายแล้วก็มีเมนูเด็กๆด้วยเป็นไฟขนมเบเกอรี่โทมิก้าเลิฟเลยบ้านไหนอยากหาคาเฟ่ที่เหมาะกับการพักผ่อนทั้งทะเลและชายหาดให้เด็กๆมาปล่อยพลังได้อย่างชิลๆลองมาที่นี่ได้เลยเพราะว่าเขามีหลายโซนให้เราเลือกทั้งกินเล่นฟินแบบครบรสแน่นอนวันหยุดลองปักหมุดแล้วตามน้องโทมิก้ามาที่นี่ได้เลยบิ๊กทีคาเฟ่